ครับมาเดินป่าครั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็เลือกรองเท้าคู่หนึ่งซึ่งเป็นรองเท้าที่ตอนแรกก็คิดว่าเอารองเท้าอะไรกันมาก็ได้มันเป็นรองเท้าที่เล่นกีฬาวิ่งก็ได้นะครับแต่ก็มีคนแนะนำผมเนี่ยครับว่าเอ่ออย่าใช้แบบนั้นเลยเนื่องจากว่าไอ้พื้นรองเท้าเนี่ยถ้ามันไม่แข็งแรงพอเนี่ยนะครับมันก็จะงอตามเท้าเรานะครับเราเหยียบหินเราก็จะรู้สึกนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยท่านเดินไกลๆ5กิโล7กิโลท่านจะรู้สึกเจ็บปวดกับเท้าเพราะว่ามันงอตลอดเวลาฉะนั้นรองเท้าที่ดีก็ต้องมีส้นพื้นของรองเท้าที่เรียกว่าชูโซเนี่ยนะครับที่แข็งแรงนะครับแข็งแรงแปลว่าอะไรฮะแปลว่าเวลาเราเหยียบบนหินแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าเท้ามันโค้งตามไปนะครับอีกข้อสำคัญอีกประการหนึ่งเท้าต้องมีปุ่มนะครับอันนี้อาจจะเห็นเลอะหน่อยเพราะผ่านการใช้งานมาปุ่มต่างๆเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาเพื่อให้มันยึดเกาะนะครับรองเท้าที่ไม่ยึดเกาะเนี่ยนะครับหรือเป็นพื้นที่มีเขาเรียกว่าลายของพื้นรองเท้าเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็ไม่ลึกมากมันยึดเกาะลำบากนะครับข้อที่2คือรองเท้านี่ผมเลือกรองเท้าหนังนะครับทำไมผมเลือกรองเท้าหนังเพราะว่าหนังเนี่ยมันช่วยเราในการที่เวลาที่เราไปเตะเราไปกระแทกเนี่ยนะครับมันจะช่วยป้องกันนิ้วเท้าเราเพราะว่าถ้าเกิดท่านเดินป่าแล้วเท้าท่านโดนกระแทกแล้วท่านเดินต่อไม่ได้ชีวิตจบนะฮะเพราะว่านั่นแปลว่าท่านต้องกลับบ้านนะครับอันที่2ก็คือข้างในมันก็ต้องมีการความนุ่มนวลพอสมควรที่ให้เท้าท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันนุ่มนะครับแล้วก็มันสงวนเท้าเราเท้าสำคัญมากสำหรับคนเดินป่านะครับรองเท้าเป็นส่วนที่ช่วยให้เกิดเท้าของท่านเนี่ยมีความสุขสบายมากขึ้นส่วนรองเท้าคู่นี้ที่เลือกอีกส่วนหนึ่งคือว่ามันยี่ห้อออสโลฮะออสโลยี่ห้อออสโลนะครับรุ่น TPH อันนี้เนี่ยที่เลือกเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเท้าปลายเท้ากว้างฉะนั้นผมก็เลยเลือกรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อปลายเท้ากว้างท่านไปเลือกปลายเท้าที่แคบๆเนี่ยนะฮะพอถึงเวลาท่านเดินแล้วมันบีบเท้าท่านจะรู้สึกเจ็บท่านไม่อยากเดินต่อเป้าหมายท่านก็ไม่สำเร็จนะฮะฉะนั้นเลือกรองเท้าเพื่อที่จะทำให้เป้าหมายท่านสำเร็จจึงมีความสำคัญครับ